มาที่นี่ถือว่าแบบไม่พลาดเลยคุ้มมากยอดอร่อย ยังไม่จบนะ อันนี้คือทะเลถังค่ะทุกคนเพิ่งไปเอามาเมื่อกี้นี่อร่อยมากอ่ะหอมเนยมาก อันนี้น่าจะเป็นปลาหมึกหอมเนยอ่ะ